เธอคิดอะไรอยู่ในความห่วงใยในเหตุฉันไม่ได้จึงคิดว่าคิดเอาไปโดยระไว้ของเธอสดใสแล้วพอฉันเดินไม่มีอยู่กับมนุษย์ใช่ไหมที่คิดเอาไว้ในสิ่งที่ทำไม่ถูก